ซักแล้วนะคะก่อนหน้านี้คาบฝังลึก4 ปีเลยค่ะปกติก็ใช้แต่โฟมขัดอย่างเดียวเจอตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยค่ะแถมแปรงเขายังหมุนได้เองด้วยนะคะซักง่ายมากค่ะเสร็จแล้วนะคะเครื่องเอาไปล้างแล้วนี่กล่องเครื่องดีแบบวัตถุดิบดีแบบจะใช้บางส่วนก็เป็นพลาสติกแบบรีไซเคิลนะครับก็คือดูดีอ่ะดูแข็งแรงสตรอเบอรี่สดๆเยอะสุดๆที่สเวนเซ่นเท่านั้นยัมมี่โฟมัสโคโค่มัลติเกรนอร่อยเข้มข้นประโยชน์เต็มๆกล่องนี้จินชอบมากครับก็ค่อนข้างประทับใจมีที่เก็บมีของแถมอย่างดีเครื่องจะล้มเครื่องจะล้มกันดื่มก็แล้วกันโอ้ยเจ๋งนะเนี่ย